บอกว่าทะเลบาหลีขยะก็จะเยอะนะฮะดูก็จะเห็นขยะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นเกาะนะครับ This. โอ้โอเค How much you want? Can I have only one? Only one. Only one. 50. นี่ Only one for 20. You say 50? จะได้เพนสิ Not expensive. ก็เอารับข้าวขาวไหม ไม่ทำไมน้องแบบไม่ได้บ้า คือโอ้ยตาบอดปันไตเจอมานใช่ไหมอะไรสักอย่าง มันไปแล้วแต่ว่า ใช่ไหมรู้สึกร้อนเป็นวันร้อนๆอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราก็เดินมาชายหาดได้ยินเสียงคลื่นคือเสียงอะไรกันไม่รู้ แปลว่าชายหาดใช่ ใช่ ใช่แปลว่าชายหาด เดินดูชายหาดนะฮะเดินดูทะเลบาหลีต้องระวังรถนะฮะเดี๋ยวเขาจะเหยียบน้ำมาเนี่ยเราก็เหยียบน้ำกระเด็นใส่เรารีบเดินนะปึ๊บเราก็จะมีเฮ้ยเราควรเข้าไปข้างในไหมหรือเราต้องอ้อมไปนู่น เข้าไปข้างในเนี่ยจริงๆเราก็เข้าชายหาดได้แล้วโอ้ยชายหาดใสมากเรือบ้านเขามีอย่างเงี้ยเริ่มกันโคเคงเหรอนี่ทะเลบาหลีก็คลื่นแรงอยู่นะ ใช่ ก็คนไม่ค่อยลงขึ้นเขาบอกว่าทะเลบาหลีขยะก็จะเยอะนะฮะดูก็จะเห็นขยะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นเกาะนะครับคือถ้าทิ้งลงไปมันก็จะต้องพัดเข้ามาอยู่ไม่มีคนเล่นหรอกคลื่นขนาดนี้ดูทีหายเลยเอาฟิลเตอร์ติดให้ด้วยนะนี่คือสินกำลังดูต้อยนะฮะบอก150 Maybe one this, one for the arm, one for the this. Oh, gungalak. This is set already. เดี๋ยวไอ้ทักเลย ให้ติดเข้ากด Two น้อง this, กดเลข two this, two this into this. How much already? ลดสักต่อสักครึ่งเลยไม่เห็น ลอง มัน บอก แพไหม ลองดูก่อนบอกว่าลองถามเขาอันนี้ how much how much In rupiah or dollar? รูเปีย Rupiah. อ๋อ This. อ๋อ โอ้โอเค How much you want? โอเค Bargain discount little bit. แพงเกิน No worries ไม่ไหว about หรอก how much ไป you ละ want. No worries. How much. โอ้ Sometime I sell for that when for you how much. No worries. ทำ10,000เดียวอยู่สักคือหมื่นเดียว One this, how much you reckon? 20,000ยังแพงเลยโอเค Two, just two. ไม่ How much? แพงเกิน For good lah. How much? No worries. Open business. อันหนึ่งนะHow much? How much you want? Maybe one this, one. เท่าไหร่วะ 150.
This now this 50เหรอ this you say. Yeah, how much? หมื่ Okay, น for the two, okay, 100. โอ้ no You no say 50, 50, 100. โอเคไม่เอา no ไป no it's okay Okay, okay, 50 now, alright. เออไม่ใช่ Okay, okay, 50. 50ก็เพลงแค่20เนี่ย20ก็ นั่น อุ้ย10,000แพงมาก Okay, นะ 50, alright. ไม่ เอา เนี่ย บ้า ถูกถ้า50เอา2 อันก็ โอเค เดี๋ยวพอพี่ตินต่อไป Open business. 2 อัน50อ่ะ เอาไงเอา ต่อพี่ตินแล้วแต่พี่ตินถ้าพี่ต่อ 50 you now only $2, only $3. อืม Okay, alright, for 50. ถูก ร้อย นี่ต่อราคา Iba. เราจะต้องคำนวณราคาก่อน Yeah, next. ถ้า1 ชิ้นนะ3ประมาณเนี่ยยังได้อยู่ยังมันก็แพงแหละแต่มันก็20,000อ่ะก็ชิ้นละ20,000ได้ไหม ใช่ครับ only one Only one. 50 นี่ only one for 20 You say 50. 50, okay, alright, for the two. For the black. Yeah. For open business. ยังก็ไม่เอาแล้วไปโอเคแล้วแต่พี่ตินชอบ Okay, okay, 20 nana. Okay, 20. and okay only one โอเค 40 for the two. 40 Yeah. 40 Oh, open business. Nah, yang sebelah itu. ปกติ Ini nggak ngecek. Seperti itu begitu. $1, $1. Dan turun. Kamu 20, $1. จะเอเพนสิ Not expensive. ไทยแลนด์ถูกกว่านี้อ่ะถ้าเอาแค่นี้พอไม่งั้นก็20,000พอพี่ตินแล้วจะเอาโอเคเอาเส้นเดียวพอ เอาไง เส้นเดียวพอแล้วถ้าพี่ตินเอามันแพงไปหอยแค่นี้น้องก็ทักเองก็ได้ถูกพอ only one You say 45 for the two, okay na araw. Nah, jam. Okay, 45. 35 Nag-stress ka mo dagang. 35เดี๋ยวน้องซื้อครึ่งหนึ่ง You have small money. yeah Yeah, you have small money, 45. สมอมันนี่อีก Asya, masakit na ka na. ไม่มีหรอกมันครึ่งเดียวมันไม่มีตังค์ทอน ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ อ๋อ แพงเกินลุง You have 5,000? ค่ะ เอ้าพี่ติ๋มก็ซื้อ40อ่ะ This 5. Yeah. This 5. อ๋อ Yeah. อ๋อโอเค This 20. Okay, good luck. Thank you. This อ๋อ 20. โอเคโอเคโอเค thank you แพงจัด บอกแล้วว่าเส้นละ150,000มึงบ้าปะเนี่ย สองเส้น150ซื้อ150,000 เออ เท่ากับโอ้ยเส้น100 กว่าบาท สรุปได้มา35,000ใช่ไหม ใช่ สรุปได้มา35,000 พอ55ก่อน20คือแบบว่าต่อปุ๊บมันแบบว่ามึงโดนแล้วมึงต่อ50,000นะมึงโดนเต้นมันเท่าไหร่นะทีแรกอะเต้นละ50,000มันจะยิ้มเลยมีการแบบโอ้กูไม่ขายไม่ได้อะไรเลยมึงมาแล้วกูก็ไม่เอาไงนี่นะฮะใครจะซื้อสนใจสร้อยคอนะฮะตอนนี้ก็เลยขายซะเลย ราคาไม่แรงนะครับถ้าจะเป็นพวกสร้อยถักอะไรก็ไปดูที่ ร้านอะไรบอกสิ อะ ร้านอะไร ร้านอะไร ร้านพี่ตินอ่ะ ร้านเขาเหรอ อื ร้าน ม ลิเบอร์ตี้ ใช่ไปดูที่ลิเบอร์ตี้นะฮะก็จะมีแบบว่า แต่ไม่ใช่แบบนี้ก็จะเป็นสร้อยแบบว่าสแตนเลสนะฮะแล้วก็อาจจะมีหินอะไรประมาณนี้
แต่ก็ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือว่าเป็นปะการังนะ เออ แต่น่าจะเก็บกลับไม่ได้เนาะเป็นปะการังนะครับ ก็อุ้ยพี่ตินอันนี้มันยังมีใบอยู่เลยอ่ะ ถ่ายรูปได้ไหม ดูดิยังมีใบอยู่เลย หักอะเหมือนผู้หักน้องเอาตัวน้องโดนเงา โอเค เอาไปโยนลงน้ำได้ปะเมื่อผม ก็ซัดขึ้นมาอยู่ดีมั้ง เออ ขึ้นแรงนะ ใช่คลื่นค่อนข้างแรงเนี่ยเต็มเลย ถ้าเลบ้านเราก็น่าจะมีนะฮะ ที่แบบว่าปะการังมันถูกตัดขึ้นฝั่งนะครับ แต่อันนี้แบบว่า บางอันมันยังแบบว่ามันยังมีแดงๆติดอยู่เลยอ่ะ อืม เหมือนมาแรงอะเหมือนขึ้นจะแรง ประสบการณ์การซื้อ ประสบการณ์การซื้อของครั้งแรก ขึ้นกันบนเหรอ ไปริมไหม แล้วก็ลัดหลังไอ้ท่อนี่ไปอ่ะหรือว่ามันจะถึงปะ มันจะตัวเล็กมันจะไกล ไม่รู้ว่าน้องจะไปตรงนั้นอ่ะ จุดมุ่งหมายเธอแน่วแน่มากนะคำพูดเธอดูดิ ไม่รู้ว่าน้องจะไปทางนั้นอะ คนละเส้นดิเพราะว่าก็จะขายหมดเลยทั้งข้อแขนข้อมือข้อคอข้อเท้าอะไร ข้ามได้ปะระวังด้วย อึ๊บ มันน่าจะเป็นน้ำมันหรืออะไรสักอย่างเราก็เดินริมทะเลพร้อมด้วยขยะ ที่เต็มไปหมด นี่ก็มีขยะเยอะเหมือนกันนะ ใช่เขาบอกว่าทะเลบาหลีอะขยะเยอะ เฮ้ยแต่มันก็มีคนเล่น ใส่นะแต่ว่า เออใช่อ่ะใส่แล้วเต้นละ40 บาท ใช่ป่ะเออ ใส่ ได้แล้วเต้นละ40 บาท มีคนเล่นน้ำนะฮะ เพราะว่าดูตรงริมน้ำมันก็ขึ้นมันไม่เท่าแถบนู้นเนาะตรงนี้มันก็น่าจะน้อยกว่า ตัวหินไง เอาวะ กั้นไว้ อาจจะเกี่ยว หินคือแบบว่าหน้าไปใส่ตู้ปลามากดิดิก็มุมไหนดีตินดู ไหน นี่ สวยเนาะ
อะไรเนี่ย ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นไม้ มันเป็นไม้บนบกหรือไม้ในทะเล เหมือนจะเป็นบกมาก หรอ อืม นี่ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเทพอะไรของเกาะเขานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม ไม่รู้พูดไปยัง แต่ก็ข้างหลังก็ไม่แน่ใจนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เขาถือฉมวก แล้วก็ถือขอบอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นทางไหนแต่ก็ไม่น่าขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้ามองใกล้ๆก็อาจจะแบบว่าไม่เห็นอะไรนะฮะ ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ แต่นี้ก็ขึ้นน้อยกว่าตรงนั้นโอเค เดี๋ยวเราก็จะทางนู้นก็ไปไหนต่อคือเราก็ต้องเดินไปที่ห้างนะครับ เพื่อไปขึ้นรถ แล้วก็ยังหาบัตรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ข้างหลังก็จะมีคนตกปลากันนะครับมันอาจจะมีซอยอะไรที่แบบว่าใกล้กว่าทางที่เรามาเราเดินกลับวันก่อนอะไรนะ ไม่ก็ปิดเนาะ เดี๋ยว ทีแรกว่าจะเอาสร้อยไปล้างน้ำทะเลอาจจะบอกไม่ได้นี่น้ำแรดไป น้ำมีร้อนตาแรด น้ำล้างเมลอน น้ำเปล่ารสมีร้อน ดูไส้ลุงก็แม่งพี่ติ๋มใจเย็นนะถ้ามันเข้าอย่างย่างมันจะออก ก็คือว่าก็เอารัดเขาขาวไว้ ไม่ทำไมน้องใส่ไม่ได้บ้า คือโอ้ยตาบอดคือเลื่อนมาสุดแล้วอ่ะใส่ไม่ได้พี่ติ๋มใส่ได้ปะไม่ได้มันเล็กกว่า ทำไมมันเล็กกว่า ไอ้ลุงมึงหยิบอะไรไปกูจะบ้าสรุปซอยมันใส่ไม่ได้ด้วย ไม่ได้อีกหน่อยนึง ว้าวออกไม่ได้แน่ เราเปิดได้ ต้องเผลอเผลอเพลินได้นี่ไงผมเปิด เราทำท่าเผลอไว้ค
คือว่ากระดุมขาดนะไม่ได้จะโชว์เท่อะไรเลยเสื้ออินเดียกระดุมขาดนะรัดให้ตึงเหมือนที่เด็กเลย หลับไปปะหลับไปหน่อย เอาอย่างไรอาจจะแบบโอเคกับสร้อยราคาเส้นละ17,500ใช่ไหม ใช่ 17,500 ที่มันงอน ลุงงอนอะลุงแบบมันจะเป็นจะแน่นะแน่ว่ามึงก็ต้องเกินกูไม่ได้อะไรเลยถ้าดูว่าบ้านเราขายเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะใช่มันด้วยความที่มันเป็นหอยแบบเนี้ยก็มันก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็พูดไม่ได้แต่ด้วยความที่เอาจริงว่ามาเที่ยวอ่ะเราก็ไม่ได้อยากมองว่าเฮ้ยอันนู้นแพงอันนี้แพงแต่ถ้ามันแบบว่าเปิดมา150,000อะไรเงี้ย แพงไปหน่อย 150,000นี่คือแบบว่าก ะขายกะรวยอ่ะเส้นเดียวอ่ะ ตกเส้นละ100 กว่าบาทเลยมั้งใช่ปะ2 เส้นนี่โอ้ย2 เส้นได้300ใช่ไหมประมาณ300 กว่าบาทไม่รู้นะก็ ประมาณ300 ตีกลม ถ้าตีกลมๆว่าตกเส้นละ150นาทีแรกอ่ะที่ว่าเปิดมาก็คือแบบ ถ้าคือเก็บเปิดมาขนาดนี้มันก็ต่อซะ ๆก็ต่อไม่เหลือเลยล่ะ แต่ถ้าแบบว่าถ้ามันไม่ไหวแล้วเขาก็ไม่ขายแหละ แต่ถ้าเขาขายแสดงว่าเขาก็ไม่ถึงไหวอยู่ราคาก็ไหวอยู่แหละ ไหวจากไหนไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะไหว ใช่เฮ้ยต่อมาก็เหลือตกเส้นละ40จากเส้นละ150จากเส้น150เหลือเส้นละ40ก็ลองพิมพ์มาบอกนะว่าเอ้ยสร้อยมันแพงไปเคยซื้อมาไม่ถึงหรือใครเคยมาบอกซื้อไม่ถึงหรือว่าในไทยไม่ถึงก็บอกด้วยเพราะไม่ได้เช็คราคาเลย แต่เราบอกก่อนนะว่า ถ้าเกิดแบบว่าใครคิดว่าแบบเฮ้ยมาเที่ยวก็ซื้อหนุนเขาไปอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ว่าเราโอเคกับแบบ ใช่ เผื่อไว้ ถ้าซื้อเต็มราคาได้ก็คือ คุณก็จะซื้อในเส้นคุณก็จะซื้อในเส้นละ150 บาทถ้าคุณต่อราคาคุณก็จะซื้อในเส้นละ40 บาทประมาณนี้คือก็อยากได้อะไรที่มันเป็นแบบว่ารู้ว่าบ้านเราก็มีแต่ว่าแบบว่าก็อยากได้จากบาหลีอะไรอย่างนี้เหมือนแกก็พูดว่าเฮ้ยเส้นอะไรวะเส้นเหลือได้เลยเท่าไหร่นะก็ตีไปเส้นละ$2เลยเลย ตอนแรกมันแบบว่าเส้นละ2 ดอลลาร์ ทีแรกก็ที่ต่อราคามันก็เส้นละ$2ก็$2มันก็ดูเหมือนน้อยนะเป็นเงินไทยที่ลุงบอกเส้นละ2 ดอลลาร์เท่าไหร่ ตัวละ33 บาท32ตอนนี้32 33ก็จะต่อจนเหลือเส้นละ1 ดอลลาร์ ใช่เล่นดอนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ใช่กูแต่ไทยแต่ว่าไปดูบนห้างเมื่อกี้นะที่ห้างที่ว่าขึ้นไปดูด้านบนนะฮะด้านบนเส้นละเท่าไหร่นะใช่ด้านบนเส้นละ60,000ไหนแบบเนี้ย65,000ใช้วันลุงเยอะเหมือนกันแต่ก็อย่างว่าเนี่ยอยู่บนห้างแต่ถ้าเป็นแบบว่าสร้อยข้อมือแบบไทเกอร์อายอ่ะบนเนี่ยเส้นละ100,000ใช่เส้นละ100,000ก็เส้น190อ่ะ ถึงว่าไอ้ลุงแบบว่าเล่งขายเทคไออ่ะ ใช่จะให้ขายไทเกอร์อายโอ้คิดราคาแพงไงโอ้โหตกเส้นละ190อ่ะถ้าคุณแบบว่าถ้าคุณสนใจไทเกอร์อายใช่ไหมลองไปดูในร้านแบบว่าหาโรงแรมไม่เจอครับก็ถามคนพื้นที่ชื่อไว้ของน้อง มันจะมีไอ้บาหลีโมโนโปลีการ์ดเนี่ยนะฮะถ้าแบบว่าดูช่องอื่นเขาอาจจะแบบว่าเช่าเขาอาจจะแบบว่าเช่ารถเหมารถเหมาวันมีไกด์พร้อมไปแล้วก็ตอนนี้เขาถึงอุรุวาตูแล้วแต่ดูช่องผมก็อาจจะแบบว่า
เรียกกูมาดูอะไรอยู่เนี่ยใช่ผมก็ต้องหารถเมล์ไปนะฮะตังค์น้อย แต่ถ้าไม่มีจริงๆอาจจะเรียกแก๊ปไป